คิดค่ะแบบฉบับของคนทำธุรกิจแบบคนจีนแล้วกันนะคนจีนใจใหญ่คนจีนกล้าได้กล้าเสียคนจีนกล้าเสียสามารถที่จะแบบซื้อสินค้ามาโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียวเฮ้ยเจ๊แต่งงานเป็นสะใภ้คนจีนเนี่ยต้องเป็นแม่บ้าน100%ไหมคือสะใภ้คนจีนต้องเป๊ะไงนึกออกปะที่เจ๊เป็นอยู่เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เจ๊จะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะสวัสดีค่ะทุกคนช่วงตรุษจีนเป็นยังไงกันบ้างคะซินจียู่อีซินนี่มวดใช้นะคะสำหรับเจ๊เองนะช่วงที่อยู่ออฟฟิศนะคะเราก็มีการทำบุญแล้วนะคะแล้วก็มีการแจกอ่างเปาพนักงานไปแล้วนะคะคนละเล็กคนละน้อยเพื่อเป็นแบบกิมมิคต้นปีอะไรอย่างนี้เพราะบริษัทเราเนาะเป็นบริษัทของคนจีนนะคะสามีเจ๊ครอบครัวของสามีเนี่ยคือเป็นคนจีนยูนานแท้ๆเลยนะคะว่าด้วยเรื่องของไทยคนจีนอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาเข้าเรื่องว่าแนวคิดของคนจีนในการทำงานหรือแม้กระทั่งแนวคิดในเรื่องของการเลี้ยงลูกคุยกันแบบสั้นๆให้ทุกคนได้เข้าใจว่าเฮ้ยเจ๊แต่งงานเป็นสะใภ้คนจีนเนี่ยต้องเป็นแม่บ้าน100%ไหมคือสะใภ้คนจีนต้องเป๊ะไงนึกออกปะอ่ะแล้วที่เจ๊เป็นอยู่เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เจ๊จะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะวันนี้นะคะเจ๊เองก็ได้สรุปมา8ข้อคิดค่ะแบบฉบับของคนทำธุรกิจแบบคนจีนแล้วกันนะเพราะว่าอันนี้เป็นธุรกิจแบบแนวของเจ๊ที่เจ๊กับเฮียทำกันมานะสรุปมาให้แค่8ข้อสั้นๆง่ายๆกระชับนะคะเรามาเริ่มกันข้อที่1กันเลยค่ะคนจีนจะพูดเรื่องจับจ่ายใช้สอยและวิธีการหาเงินการบริหารเงินในบ้านเจ๊เป็นยังไงบ้างคะการบริหารเงินในบ้านหรอเอาจริงนะเจ๊คนเดียวถือเงินแล้วก็บริหารทั้งบ้านเลยคือเหมือนสามีโคตรไว้ใจเจ๊เลยในการที่จะแบบว่ามีเงินเท่าไหร่ยูไปบริหารจัดการเลยนะทั้งคุณพ่อคุณแม่การบริหารจัดการทุกอย่างในบ้านเรื่องลูกเรื่องทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องของธุรกิจยกให้ภรรยาดูแลบัญชีทั้งหมดเลยค่ะคิดสำหรับวิธีการหาเงินเราเคยคุยกันว่าอย่างนี้ทุกคนคือเราถามกันตั้งแต่แรกเลยนะว่าป้าหนูว่าทำงานบ้านอะไรไม่เป็นทำกับข้าวไม่เป็นคือหนูจะเป็นสะใภ้คนจีนตามอุดมคติได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแกก็บอกว่าโอ๊ยป้าอยากได้ผู้หญิงที่จะเป็นภรรยาก็สามารถช่วยงานได้ทำธุรกิจร่วมกันได้ส่วนแม่บ้านหรือคนทำกับข้าวหุงหาอาหารนั้นเนี่ยเราสามารถจ้างคนอื่นมาทำให้ได้เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะคะคือจะไม่ใช่ว่าไม่ทำเลยนะก็คือทำตามพอสมควรที่เจ๊ทำได้แต่เวลาส่วนใหญ่ของเจ๊ก็คือจะเป็น working woman ร่วมกับสามีโดนถามคำถามนั้นมากเลยอะข้อ2เขาบอกว่าจริงไหมคนจีนหาเงินมาแล้วจะเน้นเรื่องการวางแผนการใช้เงินการเพิ่มมูลค่าให้กับเงินมากกว่าอันนี้เรื่องจริงคือแนวคิดของคนจีนอะทุกอย่างของการทำงานมันต้องมีผลตอบแทนทุกอย่างของการลงทุนต้องมีผลตอบแทนไม่ว่าจะเป็นลงทุนในธุรกิจลงทุนการเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเหมือนมี passive income มีรายได้เข้ามาแม้กระทั่งใช้เงินต่อเงินอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของการลงทุนไม่ใช่แค่เฉพาะคนจีนคนไทยเองก็เป็นเหมือนกันนะไปลงทุนทำธุรกิจก็หวังที่จะได้กำไรใช่ไหมคะไม่มากก็น้อยส่วนเรื่องของการลงทุนยกตัวอย่างเฮียเองอย่างเงี้ยอย่างเจ๊เองเนี่ยเรามีบริษัทเริ่มต้นธุรกิจเราไม่มีที่ดินอะไรของตัวเองหรอกเราก็เช่าจนวันนึงเราต่อยอดมีเงินมากขึ้นเราเริ่มซื้อที่ดินจาก3ไร่เป็น10ไร่เป็นแบบ20-30ตอนนี้มี32ไร่ต้องบอกว่ารวยที่ดินในกรุงเทพค่ะแต่กระแสเงินสดนั้นก็ต้องเอาไปหมุนเวียนในธุรกิจก็จะเป็นลักษณะนั้นนี่คือการลงทุนซื้อที่เมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นราคายังเบาๆอยู่แต่ตอนนี้ถนน4 เลนตัดผ่านแล้วถนนทั้งหน้าทั้งหลังตัดผ่านแล้วมูลค่าที่ดินเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่านี่คือหนึ่งในการลงทุนส่วนรายบุคคลอย่างเราอย่างเฮียเองเนี่ยก็ไปมีลงทุนทำธุรกิจอื่นๆกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบมันร่วมหุ้นกันส่วนเจ๊เองเป็นลักษณะของการลงทุนในหุ้นนะคะพวกกองทุนพวกอะไรเงี้ยอย่างหุ้นเจ๊ก็เป็นแบบซื้อระยะยาวค่อยๆทยอยเก็บแล้วก็พอเราลงไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นกำไรเราไม่ได้มานั่งเทรดรายวันต้นปีนี้เองเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วเจ๊มีความสนใจในเรื่องของการลงทุนแบบว่าเป็นเทรดระยะสั้นหรือเทรดแบบระยะกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจ๊ก็มาเรียนรู้เรื่องตรงนี้มากขึ้นอันนี้ก็คือเป็นการใช้เงินต่อเงินเหมือนกันแต่การลงทุนเหล่านี้มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นกรุณาเอาเงินเย็นมาเล่นนะคะเงินเย็นแปลว่าเงินที่เราไม่มีเราไม่เดือดร้อนแต่ถ้าเอาเงินแบบไปกู้มาหรือแบบเงินก้อนสุดท้ายมาลงทุนคุณต้องยอมรับก่อนว่าถ้าเงินก้อนนี้สูญไปคุณจะใช้ชีวิตต่อไปได้แต่ถ้าคุณคิดว่าทำใจไม่ได้อย่าทำค่ะเพราะมันทำหมดถูกใจเปล่าๆแล้วอยู่แบบไม่สงบสุขเราเริ่มจากออมกระปุกก่อนตอนนี้ดิฉันก็เริ่มออมแล้วนะคะเขาบอกว่าเก็บแบงค์50ไว้ในกระปุกปีนึงมันอาจจะมีหลักหมื่นแสนก็ได้อะไรอย่างนี้จริงหรือไม่ที่คนจีนเก่งเรื่องเจรจาพูดคุยต่อรองทำค้าขายแล้วพูดเก่งอะไรอันเนี้ยเจ๊กราบเลยกราบในความเก่งคือไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะประเทศคนป่ะนะคนเจ๊ต้องบอกว่าทุกประเทศจะมีคนกลุ่มแบบเจรจาต่อรองเก่งแหละจีนเองก็เช่นกันมันก็จะมีทั้งคนเจรจาเก่งและเจรจาแบบเป็นพ่อค้าได้บางคนก็เป็นไม่ได้มีทั้งคนโกงและไม่โกงมีเหมือนกันสุจริตมีเหมือนกันทั่วโลกแต่ว่าคนจีนเองแนวคิดในการทำธุรกิจของเขาไม่ต้องไปมองใครนะมองสามี
นี้เจ๊ก่อนแต่มุมมองความคิดของเขาบางครั้งเขาคิดขึ้นมาในแบบที่เราไม่สามารถคาดได้ถึงอะเขาสามารถคุยแล้วสามารถที่จะแบบซื้อสินค้ามาโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียวจ่ายเงินแค่ 10% ของยอดสินค้าทั้งหมดได้ ซึ่งมันต้องใช้กลยุทธ์ชั้นสูงมากๆในการต่อรองนะทุกคนกับที่เราไม่เคยซื้อของมาก่อนอะไรแบบนี้ค่ะคนจีนเนี่ยใช้ใจในการทำธุรกิจใช้ใจคือเวลาไปกินข้าวกับเพื่อนที่เมืองจีนหรือซัพพลายเออร์เราเนี่ยเลี้ยงข้าวมื้อละ50,000ทุกคนทั้งที่สมัยก่อนเจ๊ไม่เคยซื้อของเขาแม้แต่บาทเดียวนะไปทุกปีก็เลี้ยงอย่างนั้นทุกปีจนสุดท้ายเรากลายเป็นลูกค้าเจ้าใหญ่ที่สุดในโรงงานของเขาเลยเขาไม่ได้สนใจว่าเขาไม่ได้ซีเรียสนะคะว่าคนนี้จะเป็นลูกค้าของฉันหรือเปล่าฉันคิดคอนแทคฉันมีเพื่อนเป็นคนไทยฉันก็อยากจะดูแลเขาเหมือนเพื่อนสนิทคนหนึ่งแต่สุดท้ายมันเกิดบิสเนสแบบนี้ค่ะหลายคนเป็นแบบนั้นคนจีนใจใหญ่คนจีนกล้าได้กล้าเสียคนจีนกล้าเสี่ยง ข้อต่อไปเขาบอกว่าคนจีนจะให้ความสำคัญเรื่องการเรียนมาก อันนี้ก็ต้องกราบเช่นกันนะสำหรับทุกประเทศเป็นเหมือนกันแม้ทั้งประเทศไทยก็เป็นเหมือนกันแต่เมืองจีนอะที่เห็นหลานเจเองอะนะโหดมากทุกคนตื่นมาแต่เช้าก็ต้องรีบไปเรียนหนังสือเรียนเสร็จก็ต้องเรียนพิเศษ2-3 วิชาเลยนะกลับบ้าน3 ทุ่มต้องนั่งทำกันบ้านอ่านหนังสือเช้ามาเป็นอย่างนั้นเสาร์อาทิตย์ไม่ได้หยุดจ้ะเสาร์อาทิตย์เรียนไปเลยจ้ะทั้งวันเลยจ้ะเรียนพิเศษทั้งการพูดการแสดงบัลเล่อะไรก็ว่าไปแล้วบ้านเขานะกระดานบ้านเขาเนี่ยมีแต่ใบเซอร์ติฟิเคตใบเกรดเต็มไปหมดเลยเพราะเวลาเปิดประตูเข้าบ้านมาคุณต้องระลึกรู้ว่าอันนี้คือเกรดของคุณต้องจำใส่สมองคุณไว้ว่าคุณเคยทำคะแนนได้เท่านี้แล้วคราวหน้าคุณก็ต้องทำให้ได้เป็นแบบนี้แล้วไม่ใช่เป็นกันแค่นิดๆหน่อยๆนะในสังคมคนจีนที่เขาพอมีรายได้อะเขาส่งเสริมออกแนวมาทำด้วยนะที่เห็นแต่ขอโทษนะถ้าพูดผิดแต่ว่าอันนี้ที่เจ๊เห็นเพื่อนเจ๊เป็นนะเป็นแนวนี้เลยเต็มที่มากๆลูกฉันต้องเก่งทุกอย่างแต่มาดูครอบครัวเจ๊บ้างไหมเวลาน้องสาวเฮียมาที่บ้านเจ๊เขาก็บอกว่าทำไมเลี้ยงลูกแบบนี้อะเล่นเกมอีกแล้วคือลูกเจ๊นะมึงอยากเล่นเลยมึงอยากกินฟาสต์ฟู้ดใช่ไหมมึงกินเลยมึงกินมึงเล่นอย่าเล่นแต่เจ๊จะบอกเลยว่าถ้าเล่นเกมเราเสียการเรียนจะไม่มีใครได้เล่นแม้แต่คนเดียวแต่ถ้าสอบไม่ได้เรื่องก็จะไม่มีใครไม่เล่นแม้แต่คนเดียวเหมือนกันนะคะแล้วทุกวันนี้ลูกเจ๊เองเจ๊แอบเมานิดนึงนะเล่นเกมแบบชิบหายว่าเลยทุกคนแต่มันไม่รู้แบ่งเวลายังไงสอบได้100 คะแนนเต็มเฉยแล้วทุกครั้งเจ๊จะแบบบอกลูกเลยว่าถ้าลูกสามารถทำสกอร์ได้หมอนี้มีรางวัลเล็กๆน้อยๆให้ลูกนะอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ก็คุยกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเรื่องของการเรียนแล้วก็การกินเหมือนกันเจ๊ไม่ได้ห้ามลูกอยากกินอะไรกินฟาสต์ฟู้ดมันไม่ดีจริงใช่มันกินแล้วอ้วนจริงลูกเจ๊แต่ละคนอ้วนๆทั้งนั้นลูกชายแต่ว่าพอถึงจุดๆนึงมามันไม่เอาเลยตอนนี้ไม่เอาฟาสต์ฟู้ดหรืออยากกินคลีนทั้งที่แม่ไม่เคยสอนนะคะลูกเจ๊เป็นแบบนี้แล้วทุกคนคืออันนี้คือวิธีการเลี้ยงลูกแล้วเรื่องของการเรียนเจ๊ไม่ได้บอกว่ายูจะนู่นนี่นั่นนี่ไม่ต้องเรียนที่ไหนเลยไม่ได้บอกลูกแบบนั้นเลยเอาเป็นว่าหน้าที่ของลูกก็คือลูกเรียนหนังสือให้จบพอจบแล้วลูกอยากใช้ชีวิตอยากทำอาชีพอะไรลูกทำเลยลูกไม่ต้องมาสานต่อธุรกิจของหมอมีก็ได้ถ้าลูกไม่ชอบอยากทำอะไรทำชีวิตเป็นของหนูอันนี้คือวิธีการเลี้ยงลูกของเจ๊ ๆ ในบ้านคนจีนอย่างเงี้ยเจ๊จะสอนให้ลูกลงมือทำเก็บของแล้วก็หาเงินเองจริงไหมคะจริงสมัยแรกๆอ่ะตอนลูกมาอยู่บ้านสวนนะเฮียนะปลุกลูกอ่ะวันเสาร์อาทิตย์ปลุกลูกตั้งแต่6 โมงตี 5 ครึ่งให้มากวาดใบไม้อ่ะทุกคนแล้วแบบใบไม้แม่งก็ตกทุกครึ่งชั่วโมงแล้วลูกต้องกวาดให้สะอาดในทุกๆครั้งอะไรอย่างแรกๆอะลูกแทบจะร้องไห้คือเราเลี้ยงลูกสปอยอ่ะแต่เฮียไม่เลี้ยงลูกสปอยนะเฮียคือให้ลูกทำเต็มที่แล้วนับตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ประมาณ2 ปี 3 ปีแหละที่ลูกแบบไปมาบ้านสวนทุกวันนี้นะตี 5 ครึ่ง 6 โมงสะดุ้งตื่นขึ้นมากวาดใบไม้ทำงานอะไรเสร็จสับล้างถ้วยล้างชามเสร็จสับเรียบร้อยค่อยไปเล่นเกมไปพักผ่อนอันนี้คือสอนลูกแล้วเรื่องการแต่งตัวลูกเจ๊ถ้าสังเกตจะมีชุดใส่อยู่บ้านอยู่ประมาณคนละ5 ชุดอะใส่วนกันไปอย่างนั้นแหละเจ๊ไม่ได้ซื้ออะไรให้ลูกมากมายให้ลูกแค่รู้จักรักษาความสะอาดทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแต่ถ้าจะออกงานก็ต้องสอนเขาว่าต้องแต่งตัวมาเรียบร้อยนะลูกนะอะไรเงี้ยพอเขาเริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวเขาก็ปรับตัวกันเองได้ลูกจะไปอยู่โรงเรียนประจำเจ๊จะสอนลูกซักผ้าอะไรทำอะไรเองให้หมดเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยไปอยู่ด้วยตัวเองอ่ะจะใช้ชีวิตอย่างยากลำบากอะไรจริงไหมคะที่คนจีนจะสอนลูกไม่ให้โลกสวยแล้วก็จะสอนเรื่องแบบว่าความเป็นจริงเป็นไปหรือมีปัญหาอะไรก็จะคุยกับลูกจริงล่าสุดลูกทั้ง3มานั่งประชุมซิว่าถ้ามีใครคนหนึ่งป่วยเราไม่ได้กวาดใบไม้เนี่ยใครจะทำหน้าที่แทนอะไรยังไงให้จัดการทั้งหมดคิดด้วยว่าถ้ามีความเสี่ยงหรือใครสักคนหนึ่งแบบไม่อยู่ยูจะจัดการมันยังไงสอนให้คิดวิเคราะห์แก้ปัญหากันตั้งแต่เล็กเลยตื่นก่อนนอนทีหลังกำไรชีวิตตื่นก่อนนอนเนี่ยใช่กำไรชีวิตคืออยากทำอะไรคือเราต้องทำแต่เช้าทำให้มันเสร็จสับแล้วถึงเวลาอยากจะพักผ่อนก็พักผ่อนทีหลังแต่การทำคือต้องทำให้มันเต็มที่ก่อนยิ่งทำแต่เช้าคือยิ่งดีคนจีนนะตื่นเช้าคนจีนจะถือความซื่อสัตย์กตัญญูไม่คดโกงเป็นคุณธรรมสำคัญอันนี้เป็นเรื่องจริงทุกชนชาติแหละ
เอาง่ายๆเอาครอบครัวเจ๊ก่อนนะเฮียเนี่ยบอกเจ๊เสมอเลยว่าความกตัญญูเป็นสิ่งที่แบบมันสำคัญมากไม่ว่าใครในชีวิตที่เคยช่วยเหลือแกมานะแกไม่เคยลืมบุญคุณมาถึงวันนี้ทุกคนแกยินดีช่วยเหลือตลอดเวลาถ้าอย่างเจ๊เองเจ๊ก็ได้อะไรจากแกเยอะนะบางทีเราแบบว่าแอบโกรธเขาทำบางอย่างให้เราไม่พอใจเราก็ไม่อยากคิดคอนแทคละอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ลืมไปว่าเฮ้ยเมื่อก่อนตอนที่เราแย่ๆเขาเคยช่วยเหลือเราไว้นะมันก็ทำให้เรามองข้ามในจุดที่ว่าเรื่องแบบนี้ไปอะไรเงี้ยเราก็หันไปโฟกัสในสิ่งที่ดีๆมีคุณค่ากับเราดีกว่าแบบนี้ค่ะเป็นความกตัญญูแล้วก็ความซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อคนอื่นๆไม่โคดไม่โกงอันนี้ก็เรื่องใหญ่มากเพราะว่ามันเป็นจรรยาบรรณในการทำธุรกิจอันดับแรกๆเลยไม่ว่าเราจะทำโปรดักต์อะไรหรือทำงานอะไรก็แล้วทำเรื่องโคดโกงหรือไปโกงอะไรใครมาสักนิดนึงเป็นตาบาปไปจนตายเลยทุกคนนะบาปมันชาตินี้ทั้งนั้นแหละมันไม่ต้องรอชาติหน้าทุกคนเราไม่โคดไม่โกงใครเราทำอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะคะแล้วก็กตัญญูรู้คุณอันนี้เป็น3ข้อที่เจรู้สึกว่าต้องยึดถือสอนลูกแบบนี้ด้วยเหมือนกันอย่าไปโคดไปโกงใครแต่อย่าให้ใครมาเอาเปรียบนะครับเรื่องนี้คนจีนสอนเลยว่าถ้าใครมาเอาเปรียบเราเราก็ยอมไม่ได้เช่นกันก็จบแล้วนะคะสำหรับคัมภีร์8ข้อที่เจ๊มาเล่าให้ทุกคนฟังต้องพูดมันเป็นเรื่องราวที่ชีวิตเจ๊เจอมากกว่าเนาะไม่ได้เป็นแบบเรื่องตายตัวที่ว่าเขาจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่อันเนี้ยเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องแบบประสบการณ์ในชีวิตของเจ๊ที่เอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะถ้าเกิดวันนี้ทุกคนฟังแล้วมีอันไหนที่เอาไปปรับใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ลองเอาไปปรับใช้ก็ได้นะคะหรือใครมีข้อเสนอแนะดีๆก็เอาลงที่ใต้โพสต์เผื่อเจ๊จะได้อ่านดูนะคะเผื่อมีวิธีการอื่นๆที่เราเอามาแชร์มาแบ่งปันกันได้สำหรับวันนี้นะคะเจ๊ก็ต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวใครอยากฟังเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจหรือเรื่องของการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแชร์กันเข้ามาได้นะคะหรือถามกันเข้ามาได้เลยนะเจ๊พร้อมที่จะแบบทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนแบบซัพพอร์ตลูกเพจเต็มที่ตามใจลูกเพจเต็มที่นะคะในปี 2565 ปีนี้ก็อย่างที่บอกเลยใครทำธุรกิจใครอยากจะทำอะไรใหม่ๆขอให้เฮงๆปังๆรวยๆสวยๆกันทุกคนคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนามีแต่คำว่ารวยสมหวังอ่างเปาปังๆเยอะๆเท่านั้นชีวิตมีแต่สิ่งดีๆอะไรที่เครียดอะไรที่ซีเรียสมากๆก็ปล่อยมันไปนะคะปล่อยวางแล้วเริ่มต้นใหม่แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะอย่าลืมกด Subscribe นะคะ YouTube ชนุพรบุญนินแล้วก็ Facebook นะคะMake Up ด้วยนะจ๊ะวันนี้เจ๊ลาไปก่อนบ๊ายบาย